เรามาแกะกันเลย สั่งไป2 ชิ้นนะคะมีห่อมาอย่างดีห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเราแกะกันก่อนนี่เครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 Smart Me นี่นะคะเห็นไหมเล็กไปไหมไม่โฟกัสโอเคได้ละนี่นะคะ PM 2.5 เรามาดูสิเห็นในรีวิวของลิงก์นี้เขาว่าโอเคอยู่นะไม่มีคัตเตอร์เลยแกะไม่ถนัดแล้วดูกล่องชัดๆนี่เป็นกล่อง Smart Me ไม่หนักพกพาได้ดีเลยโอ้ยแกะนี่โอเคกรีดพลาสติกออกก่อนก็มีสติกเกอร์ติดมาอย่างดีโอ้ยแกะยากจังเลยไม่มีคัตเตอร์ตรงนิ้วเอาเล็บจิกอะโอเคนี่นะคะที่เขาดึงออกไปอย่างนี้ใช้ยังไงคู่มือมันเป็นกล่องนี่คือคู่มือภาษาจีนไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรอ่านไม่ออกต้องเซิร์ช YouTube ถึงวิธีใช้แล้วล่ะทำยังไงอ่ะอันนี้เหรออ๋อโอเคนี่ต้องลอกออกขอรักษาหน้าจอไว้แล้วยังไงต่อเปิดตรงนี้ปะโอเคอันนี้ในบ้านเราหอ87นี่คืออะไร92ก็ระดับปลอดภัยใช่ไหมอ่ะสีส้มอ่านว่าอะไร PM 2.5 แล้วก็ภาษาจีนไม่รู้เรื่องเลยน้ำหนักเบามากค่ะนี่ฐานเต็มเปี่ยมเบามากด้านหลังน่าจะเป็นตัวฟิลเตอร์เนาะนี่วางเทียบกับฝ่ามือแค่นี้เองครึ่งฝ่ามือเบามากพกพาได้ใส่กระเป๋าก็ได้88 PM 2.5 87โอเคอยู่ในระดับที่โอเคเรามาอันบ็อกชิ้นต่อไปเป็นข
เครื่องนี่นะคะ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้น ทั้งสองตัวมาจากจีน มี temperature and humidity monitor โอเค แกะเลยจ้า ทำยังไงต่อ แกะกล่องปะในเว็บมันดูใหญ่กว่านี้เนาะดันออกมาแล้ว นี่นะคะ อ๋ออันนี้มีให้ติดตามจุดต่างๆนี่โอเคเห็นแล้วติดละ อันนี้คือเผื่อเราจะเอาไปติดที่จุดต่างๆของผนังหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะคะมีกาว2 หน้าอยู่ตรงนี้แล้วตัวนี้แล้วก็ติดอย่างนี้เป็นแท่นแป้นอะไรสักอย่างเนาะโอเคด้านหลังรู้สึกว่าจะใช้ถ่านนะคะไม่มีถ่านนะคะใช้ถ่าน AA 1 ก้อนเดี๋ยวขึ้นไปหาถ่านก่อนโอเคไม่มีถ่านมาอยากเล่นอะทำไงดีอะต้องไปหาถ่านก่อนนะโอเคงั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาถ่านได้แล้วเดี๋ยวจะลองมารีวิวใหม่โอเคขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ